เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจาก GPS ที่ได้พาครอบครัวหนึ่งหลุดเข้าไปยังเส้นทางที่พวกเขาไม่รู้จักและพวกเขาก็พยายามหาทางออกอยู่หลายชั่วโมงซึ่งตลอดเส้นทางที่พวกเขาขับมาล้วนแต่มีเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นกับเรื่องที่มีชื่อว่าทางที่ไม่รู้จักนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณแก๊ปเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนช่วงที่เมืองไทยเพิ่งใช้ GPS ในการนำทางแรกๆตอนนั้น GPS สำหรับติดรถจะเป็นอุปกรณ์เสริมที่ต้องซื้อติดกับรถใหม่อีกทีและตัว GPS เองก็จะไม่ค่อยเสถียรมากนักแต่ก็ยังพอเป็นไกด์ไลน์ให้ได้ว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนซึ่งช่วงนั้นมือถือที่คุณแก๊ปใช้ก็เริ่มเข้าอินเทอร์เน็ตได้แล้วเหมือนกันแต่เน็ตความเร็วจะแค่4 เมกโหลดแต่ละทีจะค่อนข้างนานปกติคุณแก๊ปจะเป็นคนกรุงเทพแต่เขาได้ย้ายมาอยู่ที่ชลบุรีกับแฟนแล้วด้วยงานที่เขาทำก็เป็นงานที่ค่อนข้างเดินทางบ่อยใน1 เดือนเขามักจะต้องออกไปต่างจังหวัดประมาณ3 ครั้งทำให้เขามักจะชินเส้นทางในหลายๆจังหวัดแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะหลงทางและตัวคุณแก๊ปเองก็ไม่เคยเจอผีทำให้เขาไม่มีความเชื่อเรื่องนี้ต่างจากแฟนของเขาที่ค่อนข้างเชื่อและเธอก็ยังเป็นคนที่กลัวผีมากจนทั้งคุณแก๊ปและแฟนได้ไม่เจอกับเหตุการณ์ครั้งนี้ในวันนั้นคุณแก๊ปมีแพลนไปเที่ยวกับแฟนที่จังหวัดภูเก็ตแต่ระหว่างทางก็ได้แวะไปตามสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่ก่อนจะแวะพักโรงแรมหนึ่งในอำเภอหัวหินตัวคุณแก๊ปเองก็เคยมาภูเก็ตแล้วหลายครั้งเขาตั้งใจว่าช่วงสายๆค่อยออกจากโรงแรมแล้วเดินทางไปภูเก็ตกันต่อจะได้ไปถึงประมาณ20 ทุ่มไม่อยากให้ถึงที่พักดึกมากด้วยความที่ช่วงนั้นมักจะมีข่าวคนปาก้อนหินใส่หน้ารถค่อนข้างเยอะแต่พอถึงเช้าวันถัดมาแฟนคุณแก๊ปก็ได้พาเขาไปซื้อของจนกว่าจะได้ออกอีกทีก็ช่วงบ่ายแก่ๆเขาขับรถเดินทางจากอำเภอหัวหินมาตามเส้นทางปกติที่เขาจำได้เขาขับไปเรื่อยๆจนมาถึงถนนที่เป็นเขื่อนเส้นหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งถ้าเป็นคนที่ขับผ่านเส้นทางนี้บ่อยๆจะรู้ดีว่าตรงเส้นทางเขื่อนนี้จะมีปั๊มน้ำมันอยู่2 ปั๊มใหญ่ๆปั๊มแรกจะเป็นปั๊มที่ค่อนข้างเก่ามากแต่ข้อดีของปั๊มนี้ก็คือทางเข้าออกจะค่อนข้างง่ายคุณแก๊ปเลยตัดสินใจแวะเข้าปั๊มเพื่อทำธุระส่วนตัวซึ่งดูเวลาตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วแต่บรรยากาศรอบๆก็ยังสว่างอยู่คุณแก๊ปเข้าไปซื้อของในร้านค้าแล้วก็กลับมาที่รถจากนั้นเขาก็นั่งเฝ้ารถเอาไว้โดยแฟนของเขาจะเป็นคนไปเข้าห้องน้ำก่อนจะได้ไม่ต้องดับเครื่องระหว่างที่แฟนของคุณแก๊ปเดินไปเข้าห้องน้ำตอนนั้นก็มีรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งเข้ามาจอดข้างๆกับรถของเขาและก็มีผู้หญิง4 คนเดินลงมาจากรถระหว่างที่ผู้หญิง4 คนนั้นเดินไปเข้าห้องน้ำแฟนของคุณแก๊ปก็ได้เดินสวนกับพวกเธอพอดีพอแฟนเขาขึ้นมาบนรถคุณแก๊ปก็หันไปคุยกับแฟนว่าเธอดูผู้หญิง4 คนตรงนั้นสิแต่งตัวเหมือนโคโยตี้เลยในช่วงนั้นผู้หญิงที่ทำอาชีพโคโยตี้จะค่อนข้างดังแล้วพวกเธอทั้ง4 คนก็จะแต่งชุดสีดำเอวลอยกางเกงขาสั้นกันทั้ง4ซึ่งแต่ละคนต่างก็หน้าตาดีกันทั้งหมดแต่มีอยู่คนหนึ่งที่แต่งตัวเด่นมากๆเพราะที่หัวของเธอเหมือนใส่เขาคอสตูมสีดำเหมือนกับกำลังจะไปงานอะไรสักอย่างจากนั้นคุณแก๊ปก็เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ให้แฟนเขารออยู่บนรถระหว่างที่เขาทำธุระส่วนตัวจนเสร็จตอนที่เขาออกมาจากห้องน้ำสิ่งที่เขาเห็นตอนนี้คือบรรยากาศรอบๆมืดไปหมดทั้งที่ก่อนที่เขาจะลงมาจากรถทุกอย่างดูสว่างเป็นปกติซึ่งเขาเองก็แปลกใจแต่ก็คิดว่าฝนน่าจะตกแล้วเมฆก็คงกำลังก่อตัวหรือเปล่าคุณแก๊ปพยายามไม่สนใจอะไรแล้วก็ขับรถออกมาจากปั๊มทุกครั้งที่เขาขับมาเส้นทางนี้เขาจะรู้ดีว่าเลยปั๊มน้ำมันไปอีกประมาณ2 กิโลจะเจอแยกเลี้ยวซ้าย
เพื่อเข้าไปในอำเภอหนึ่งในจังหวัดพังงาจากนั้นก็ตรงต่อไปยังจังหวัดภูเก็ตแต่พอเขาขับมาเรื่อยๆปรากฏว่าที่เขาขับมายังไม่เจอแยกนั้นสักทีเขาพยายามชะลอรถไม่กล้าขับรถเร็วเพราะกลัวว่าเขาจะคุยกับแฟนจนเพลินแล้วขับเลยแยกมาแล้วหรือเปล่าแต่แยกนั้นก็ไม่ใช่แยกเล็กๆไม่น่าจะขับเลยมาได้ง่ายๆตอนนี้ตั้งแต่เขาขับรถออกจากปั๊มมาก็ยังไม่เจอแยกเลยสักแยกเขาขับรถมาเรื่อยๆท้องฟ้าเริ่มมืดสนิทตอนนี้เขาเริ่มมั่นใจว่าเขาต้องขับเลยมาแล้วแน่ๆเพราะเส้นทางมันผิดปกติจากที่เขาเคยมาคุณแก๊ปเลยตัดสินใจเปิด GPS ขึ้นมาดูปรากฏว่า GPS บอกให้เขาขับตรงไปอีกแล้วข้างหน้าก็จะเจอกับ4แยกให้เลี้ยวซ้ายพอเห็นแบบนั้นคุณแก๊ปก็ตัดสินใจขับไปตาม GPS แต่พอขับไปได้สักพัก GPS ก็เหมือนจะเริ่มผิดปกติจากตอนแรก GPS ขึ้นว่าอีก2 กิโลจะถึงแยกแล้วให้เลี้ยวซ้ายตอนนี้กลับขึ้นใหม่ว่าอีก5 กิโลเมตรแล้วให้เลี้ยวซ้ายซึ่งพอเขาขับไปอีก5 กิโลก็ยังไม่เจอทางเลี้ยวแล้ว GPS เองก็เหมือนจะคำนวณเส้นทางใหม่เรื่อยๆคุณแก๊ปพยายามมองดูรอบๆเขาก็เห็นว่าพื้นที่จากที่เป็นถนนใหญ่ด้านข้างเริ่มเป็นเหวอีกฝั่งก็เป็นเหมือนป่าที่เขาไม่รู้จักเขาพยายามมองหาป้ายบอกทางก็แทบจะไม่มีเลยเขาค่อยๆขับรถช้าๆในขณะที่สายตาก็มองไปรอบๆเขาสังเกตเห็นว่าถนนที่เขาขับอยู่ด้านข้างมีเหมือนตะไคร่สีเขียวขึ้นเต็มไปหมดเหมือนทางที่ไม่ค่อยมีคนขับผ่านมานานและเขาก็เริ่มรู้สึกแปลกใจที่ว่าตั้งแต่ตอนเขาขับรถออกมาจากปั๊มเขายังไม่เจอรถคันอื่นขับผ่านหรือขับสวนมาเลยสักคันคุณแก๊ปเองก็เริ่มรู้สึกกดดันพยายามคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และตอนนี้เขามาอยู่ที่ไหนพยายามมองหาหมู่บ้านคนเผื่อมีจะได้จอดถามจนขับไปได้สัก10 นาทีก็ไปเจอกับบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่เดียวๆบ้านหลังนี้เหมือนถูกทำเป็นร้านขายของวัสดุก่อสร้างแล้วไฟบ้านก็ยังเปิดอยู่คุณแก๊ปเลยเข้าไปจอดหน้าบ้านตั้งใจว่าจะเข้าไปถามทางแต่ยังไม่ทันที่จะลงจากรถจากบ้านที่เปิดไฟอยู่ๆคนในบ้านก็ปิดไฟทั้งหมดแล้วประตูเหล็กบานม้วนที่เปิดเอาไว้ก็มีป้าคนหนึ่งเดินเข้ามาปิดประตูทันทีแฟนคุณแก๊ปถึงกับหันไปบอกเขาว่าทำไมป้าถึงแรงน้ำใจขนาดนี้แต่ด้วยความที่พวกเขาก็อยากจะกลับให้ถูกแฟนคุณแก๊ปเลยตัดสินใจลงจากรถแล้วก็ตรงไปที่ประตูเหล็กหน้าบ้านป้าพร้อมกับเคาะประตูเหล็กแล้วก็เรียกป้าเสียงดังแต่ตะโกนเรียกยังไงป้าก็ไม่ยอมออกมาแฟนเขาเลยเดินกลับมาที่รถแล้วก็บอกให้เขาขับไปต่อเพราะดูแล้วป้าน่าจะไม่อยากเจอพวกเขาจริงๆพอขับรถออกมาจากบ้านป้าคนนั้นได้สักพักประมาณ2 กิโลจากถนน4 เลนก็ถูกบีบเหลือ2 เลนเล็กๆถ้ามีรถอีกคันสวนมาก็คงจะขับลำบากพอเขาหยิบ GPS ขึ้นมาดูปรากฏว่าตอนนี้ GPS คำนวณอะไรไม่ได้แล้วได้แต่ขึ้นโหลดอยู่อย่างเดียวคุณแก๊ปเลยบอกแฟนให้เปิดอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์ดูว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วพอแฟนเขากดก็รอให้อินเทอร์เน็ตโหลดสักพักจนตำแหน่งที่เขาอยู่เด้งขึ้นมาตอนนั้นทั้ง2 คนมองไปที่มือถือแล้วต่างคนต่างก็ตกใจเพราะในแผนที่ตอนนี้ขึ้นมาว่าพวกเขาอยู่กลางอุทยานแห่งหนึ่งซึ่งในนั้นขึ้นว่าพวกเขาอยู่กลางป่าในอุทยานเลยแล้วในแผนที่ก็ไม่มีถนนให้เข้าไปขึ้นแค่ว่าเป็นป่ารอบๆแฟนคุณแก๊ปเห็นแบบนั้นเธอก็สติแตกไปแล้วได้แต่ก้มหน้าก้มตาเพราะพวกเขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนคุณแก๊ปเลยบอกแฟนเขาไปว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องย้อนกลับไปทางเดิมอย่างเดียวถ้าตรงไปภูเก็ตไม่ได้ยังไงก็กลับไปที่สุราษฎร์ให้ได้ก่อนเขาเลยตัดสินใจขับรถย้อนกลับมาแต่พอขับมาได้ไม่ถึง2 กิโลเขาก็ต้องตกใจยิ่งกว่าเดิมเพราะเส้นทางที่เขาขับกลับมันไม่ใช่เส้นทางที่เขาขับมาก่อนหน้านี้ยิ่งขับกลับไปเส้นทางเดิมเรื่อยๆก็เหมือนจะยิ่งเข้าไปในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วรอบๆก็มีแต่ต้นไม้เต็มข้างทางไปหมดบรรยากาศเริ่มวังเวงหันไปมองกระจกหลังก็มีแต่ความมืด
มีเพียงไฟท้ายรถที่ส่องให้เห็นพื้นที่สั้นๆแต่เขาก็จำได้ว่าเขากลับมาทางนี้แน่ๆเพราะมันเป็นเส้นทางตรงยังไงก็ต้องขับกลับระหว่างที่ค่อยๆขับไปข้างหน้าเขาก็เริ่มรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างแปลกๆอยู่บนหลังคารถเขารู้สึกเหมือนรถมีความหนักคล้ายกับคนกางแขนกางขาอยู่บนหลังคาเวลารถเข้าโค้งก็จะได้ยินเสียงเหมือนเล็บขูดด้านบนเหมือนคนที่อยู่บนนั้นพยายามใช้เล็บเกาะหลังคาไว้เขาถึงกับขนลุกไปหมดจนมีช่วงหนึ่งที่รถขับตกหลุมเล็กๆเขาก็ได้ยินเสียงบนหลังคาจริงๆเป็นเสียงเหมือนคนเด้งตามจังหวะของรถเขาได้ยินแบบนั้นก็เริ่มจะสติแตกพยายามขับรถเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเพื่อจะสะบัดสิ่งที่อยู่บนหลังคาออกไปให้ได้ระหว่างที่เขาหักพวงมาลัยไปทางซ้ายก็ได้ยินเสียงเล็บขูดมาเหมือนเดิมแล้วตอนนั้นเองเขาก็เห็นเหมือนเล็บมือของคนกำลังเกาะขอบกระจกด้านบนของเขาอยู่พร้อมกับมีปลายเส้นผมของผู้หญิงปลิวลงมาตามแรงเหวี่ยงของรถตอนนั้นเขากลัวมากเพราะตัวเขาเองก็ไม่เคยเจอผีพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็ทำอะไรไม่ถูกตัวเริ่มชาไปหมดถนนด้านหน้าที่ควรจะเป็นเส้นทางกลับไปที่เดิมก็กลับเล็กลงจนขับไปต่อไม่ไหวเพราะด้านหน้าแคบมากๆเขาตัดสินใจจอดรถแล้วก็คิดว่ายังไงก็ต้องถอยกลับเส้นทางนี้ยังไงก็ไปต่อไม่ได้จากที่ไฟหน้ารถส่องไปมันแคบจนเกินกว่าที่รถยนต์จะขับเข้ามาแล้วก็ยังมีแต่ป่าเต็มไปหมดสุดท้ายเขาก็ต้องวนรถกลับมาอีกครั้งเขาทำอะไรไม่ได้นอกจากขับไปตามเส้นทางไปเรื่อยๆแล้วรอบนี้จากที่บรรยากาศรอบๆยังเงียบอยู่ๆเสียงเพลงในรถก็ดังขึ้นเพลงขึ้นมาเป็นเพลงพระเจ้าตากเสียงคอรัสต้นเพลงเริ่มดังขึ้นมาเขาไม่ได้คิดอะไรเพราะมือน่าจะไปโดนตอนที่ช่วงกลับรถแต่ระหว่างที่เพลงเล่นมาได้จนถึงช่วงหนึ่งที่มีเสียงม้าดังขึ้นตอนนั้นเองก็เหมือนมีม้าอยู่ข้างรถของเขาจริงๆเป็นเสียงม้าควบอยู่ข้างๆรถของเขาทั้งซ้ายและขวาพร้อมกับเสียงร้องของม้าเสียงนั้นดังมากๆจนเขารู้เลยว่ามันไม่ใช่เสียงที่ดังมาจากเพลงแน่ๆพอได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับยกมือไหว้แล้วก็นึกถึงพระเจ้าตากขอให้ท่านช่วยเขาและแฟนออกไปจากตรงนี้ให้ได้ยังไงเขาก็ต้องรอดออกไปให้ได้ก่อนพอยกมือไหว้เสร็จเขาก็หันไปบอกให้แฟนของเขาเร่งเสียงเพลงดังๆจะได้กลบความกลัวกับบรรยากาศรอบๆแล้วสักพักจากถนนแคบๆก็เหมือนจะเริ่มเป็นเส้นทางที่ดีขึ้นถนนด้านหน้ากลับมาเป็น2เลนแต่ก็ยังคงเต็มไปด้วยป่าข้างทางเขาเริ่มคุ้นเส้นทางเหมือนว่าเส้นนี้จะเป็นเส้นทางที่เขาขับผ่านมาก่อนหน้าตอนนี้เขาแค่ต้องขับไปให้ถึงร้านค้าที่เขาขับผ่านมาให้ได้ก่อนแต่เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนพอรอบๆก็มืดไปหมดจนเขาขับไปได้สักพักก็เห็นว่ามีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทางเป็นรถกระบะแต่งเครื่องเสียงที่เปิดเพลงเสียงดังมากๆคุณแก๊ปคิดในใจว่าถ้ามีรถมาจอดตรงนี้ก็แปลว่าแถวนี้ต้องมีหมู่บ้านแน่ๆเขาเลยขับรถเข้าไปจอดเทียบรถทางด้านขวาเพื่อที่จะถามทางตอนนั้นเขาก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งลงมาจากรถลักษณะผู้ชายคนนั้นใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงวอร์มสีขาวซึ่งดูขัดกับรถเครื่องเสียงที่เขาขับมามากในขณะที่เพลงยังคงเปิดดังอยู่คุณแก๊ปก็ตะโกนถามเขาไปเลยว่าพี่ครับพังงาไปทางไหนครับผู้ชายคนนั้นก็ตอบมาว่าตรงไปจะเจอแยกข้างหน้าให้เลี้ยวขวาอย่างเดียวจากนั้นก็ตรงไปเรื่อยๆถ้าเจอแยกอีกก็ไม่ต้องเลี้ยวให้ตรงไปอย่างเดียวเลยคุณแก๊ปก็ได้ขอบคุณพี่เขาไปแต่ก่อนที่เขาจะขับรถออกมาเขาพยายามมองไปรอบๆว่ามีบ้านคนบ้างไหมแต่ก็เจอแต่ป่าเจอแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเขาเองก็งงว่าทำไมเขาถึงมาจอดอะไรตรงนี้แต่ยังไงก็ต้องขับไปให้ถึงที่พักก่อนพอขับออกมาก็เจอกับ3 แยกจริงๆแต่พอหันไปทางขวาเส้นทางกลับหนักกว่าเดิมจากถนนที่เป็น2 เลนเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นถนนเลนเดียวที่รถไม่สามารถสวนกันได้เป็นทางคอนกรีตเล็กๆเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ไม่รู้ว่าใช่แยกนี้หรือเปล่าเลยหันไปถามแฟนว่าเธอเช็คสัญญาณมือถือให้หน่อยว่าขึ้นเส้นทางอะไรไหมเลี้ยวขวาไปจะเจอทางออกหรือเปล่าแฟนคุณแก๊ปก็เลยบอกว่าเลี้ยวเลย GPS บอกว่าเส้นทางนี้แหละเขาเลยตัดสินใจเลี้ยวทันทีเพราะยังไงก็ไม่มีเส้นทางอื่นให้ไปแล้วพอขับมาในซอยนั้นได้ไม่เกิน10 นาทีอยู่ๆรถเขาก็มาโผล่ที่หน้าโรงงานปาล์มแห่งหนึ่งซึ่งจุดนั้นมีทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านค้าอยู่เต็มไปหมดด้านข้างก็เป็นตลาดกลางคืนที่ยังมีคนเดินอยู่เลยตลาดไปก็มีป้ายใหญ่ๆเขียนว่าภูเก็ตไปทางไหนเขาเห็นแบบนั้นก็ถึงกับโล่งใจก่อนจะขับไปตามเส้นทางนั้นจนถึงที่พักในคืนนั้นทั้งเขาและแฟนก็แทบจะไม่ได้นอนเลยหลังจากอยู่ที่พักได้ประมาณ2 วันด้วยความที่เขาเองก็สงสัยว่าที่เขาเจอมามันคืออะไรเลยชวนเพื่อนอีก 3-4 คนนั่งรถไปทำบุญด้วยกันก่อนหลังจากทำบุญเสร็จก็ย้อนกลับไปดูตรงเส้นทางเดิมที่เขาออกมาปรากฏว่าตรงตลาดก็มีซอยที่เขาขับออกมาจริงๆแต่พอขับเข้าไปข้างในกลับกลายเป็นว่าเส้นทางนั้นเป็นทางตันเข้าไปในซอยไม่ถึง500 เมตรก็มีแค่บ้านคนหลังสุดท้ายแล้วซอยก็ตันไปเลยซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นเขาก็มาย้อนคิดดูถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาลองขับรถไปยังเส้นทางที่เจอร้านวัสดุก่อสร้างก็เจอกับร้านค้าหลังนั้นจริงๆด้วยความที่ตอนนั้นเป็นตอนกลางวันเขาเลยเข้าไปถามเจ้าของร้านเลยว่าทำไมวันนั้นพวกเขาเข้าไปแล้วป้าถึงปิดประตูหนีป้าเจ้าของร้านก็บอกว่าแกเห็นแล้วว่ามีรถเข้ามาแต่พอรถมาจอดที่หน้าบ้านหมาหน้าบ้านก็หอนกันหนักมากป้าเองก็กลัวเลยรีบปิดประตูแล้วเขาก็นึกย้อนไปถึงกระบะคันสีขาวที่บอกทางเขาแต่พอพยายามมองหาเส้นทางที่รถคันนั้นจะเข้ามาจอดกลับไม่เจอเหมือนว่าจะเป็นเส้นทางไปอยู่ข้างในอุทยานซึ่งถ้าจะเข้าไปในอุทยานได้จริงๆจะต้องผ่านรั้วหลายชั้นและทุกชั้นก็มียามทั้งหมดไม่มีทางที่เขาจะขับผ่านไปโดยไม่รู้เรื่องได้แน่ๆแฟนคุณแก๊ปเองก็บอกว่าตอนที่เขาถามว่าจะเลี้ยวไปตามเส้นทางที่ผู้ชายคนนั้นบอกดีไหมแล้วให้เธอเปิดดูใน GPS ซึ่งจริงๆ GPS ไม่มีสัญญาณเลยแต่เธอเห็นว่าคุณแก๊ปสติหลุดไปแล้วเลยต้องพูดไปแบบนั้นจากนั้นเขาก็กลับมาสำรวจหลังคารถตัวเองว่าเสียงที่ได้ยินเหมือนมีคนอยู่บนหลังคารถมันคืออะไรปรากฏว่าด้านหลังคารถมีรอยเล็บมือ5 รอยเหมือนรอยคนจิกอยู่จริงๆซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเขาคิดว่าน่าจะเกิดจากที่เขาปากไม่ดีตอนที่เจอผู้หญิง4 คนที่ปั๊มเพราะว่าแฟนของเขาได้บอกว่าตอนที่เดินออกมาจากห้องน้ำเห็นผู้หญิงแค่3 คนเดินสวนเธอออกมาแต่ไม่เห็นผู้หญิงที่มีอะไรบนหัวเหมือนที่เขาเล่าให้ฟังซึ่งเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวแปลกๆที่คุณแก๊ปเองก็ไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมาและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณแก๊ปได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ